ผู้ชมค่ะอุณหภูมิในบ้านเราตอนนี้เนี่ยบางทีนะบางจังหวัดมันก็หนาวนะแต่ที่เนี่ยโอ้โหฮอตมากร้อนมากเลยเพราะว่าภาพนี้จ๊ะอาสยามเธอโพสต์ภาพลง IG ส่วนตัวนะคะกับอิริยาบถแบบว่าเปลือยกายแช่น้ำร้อนอยู่ในอ่างอาบน้ำนะคะเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ร้องว้าวว้าวว้าวทั้งนั้นเลยแล้วก็แซ่บต่อเนื่องกันเลยเพราะว่าล่าสุดก็คือมีกระแสข่าวมาว่าจ๊ะเนี่ยเตรียมจะสละโสดกับหวานใจก็คือพี่แจ็คธนพลแล้วถึงขั้นซื้อเรือนหอมูลค่ากว่า20 ล้านบาทเอาไว้รอแล้วงานนี้บันเทิงไทยรัฐก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับสงสัยนานนะคะทั้งคู่เขาควงกันมาโชว์ความหวานในรายการตัวแม่มาแล้วคืนนี้รีบคว้าตัวมาเคลียร์กันสักหน่อยจ้าคนชอบแซวจริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่เรือนหอเพราะว่าพี่แจ็คเนี่ยมีบ้านของเขาอยู่แล้วแล้วเราเนี่ยก็ขายบ้านหลังเก่าเพื่อมาซื้อบ้านหลังนี้จริงๆแล้วพี่แจ็คเนี่ยจะช่วยหนูออกนะแต่หนูบอกว่าไม่ต้องช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรแน่นอนหรือไม่แน่นอนเพราะจ๊ะเป็นคนชัดเจนถ้าสมมติข้างหน้าเฮ้ยเลิกกันล่ะทำไมคุณจะต้องเอาวอลเปเปอร์ไปหรอหรือยังไง ตัวแม่มาแล้วทั้งนี้มาคู่ค่ะคุณขาแล้วคุณจะรู้ว่าความรักดีๆไม่ได้มีอยู่จริง ฝากติดตามด้วยค่ะตัวแม่มาแล้วค่ะ